แกงสายบัวปลาทูใส่น้ำกะทิเมนูนี้ประโยชน์เยอะแล้วก็อร่อยมากๆด้วยค่ะเอาน้ำใส่กะละมังผสมกับเกลือช่วยให้สายบัวไม่ดำค่ะลอกเยื่อของสายบัวออกแล้วก็หักเป็นชิ้นพอคำลงไปแช่ในกะละมังน้ำที่ผสมเกลือไว้เอาปลาทูนึ่งไปย่างไฟก่อนค่ะเนื้อของเขาจะได้ไม่เปื่อยยุ่ยเวลาเราเอาไปต้มส่วนหัวกับก้างนี่ก็ไม่ต้องทิ้งนะคะเอาไปต้มทำน้ำซุปค่ะต่อไปตำเครื่องแกงค่ะเอาหอมแดงใส่ลงไปในครกตามด้วยเกลือครึ่งช้อนชาแล้วก็ตำโขลกพอหยาบๆค่ะประมาณนี้นะคะใส่กะปิลงไป1ช้อนโต๊ะตักออกพักไว้แล้วตำพริกต่อค่ะหรือจะตำรวมกับหัวหอมเลยก็ได้นะคะแต่เราจะแยกพริกใส่ต่างหากจ้ะนำหม้อขึ้นตั้งไฟแล้วใส่หัวกะทิลงไปโดยไม่ต้องใส่หมดนะคะเหลือเอาไว้ราดตอนท้ายด้วยค่ะกะทิเดือดแล้วก็เอาเครื่องแกงที่ตำเตรียมไว้ใส่ลงไปเลยค่ะตามด้วยน้ำตาลปี๊บค่ะน้ำปลามะขามเปียกตะไคร้ใบมะกรูดกรองเอาน้ำซุปหัวปลาทูที่เราต้มไว้ใส่ลงไปเลยค่ะใส่ผงชูรส1ช้อนชาค่ะแต่ถ้าใครไม่ทานผงชูรสก็ไม่ต้องใส่นะคะตามด้วยเนื้อปลาทูที่เราแกะเตรียมไว้ใส่ลงไปเลยค่ะแล้วก็สายบัวค่ะสายบัวสุกแล้วเราก็ใส่พริกที่เราโขลกหยาบๆลงไปเลยค่ะทุกอย่างก็สุกหมดแล้วนะคะปิดท้ายด้วยหัวกะทิที่เราเหลือเอาไว้ราดลงไปเลยค่ะก็เป็นอันเสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะอร่อยและมีประโยชน์เยอะได้ประโยชน์จากปลาทูและสายบัวค่ะขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะคะช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ